แม่น้ำเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงอารยธรรมมนุษย์มาตั้งแต่ยุคโบราณที่ไม่เป็นเพียงแค่แหล่งน้ำและอาหารซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตเท่านั้นแม่น้ำยังมีความสำคัญต่อการเกษตรกรรมการค้าและการพัฒนาเมืองส่งผลให้ในอดีตเมื่อผู้คนเริ่มลงหลักปักฐานตามที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำแบบถาวรการคมนาคมระบบสังคมการปกครองและเทคโนโลยีก็เริ่มพัฒนาแม่น้ำจึงเป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโบราณที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งของโลกไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำไนล์ที่เราคุ้นเคยกันดีว่าก่อเกิดอารยธรรมอียิปต์โบราณลุ่มแม่น้ำสินธุเกิดเป็นอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุหรืออย่างลุ่มแม่น้ำโฮโฮที่ก่อเกิดอารยธรรมจีนโบราณและลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสที่ก่อให้เกิดอารยธรรมเมโสโปเตเมียซึ่งนับว่าเป็นที่แรกที่มนุษย์เริ่มเขียนหนังสือสร้างเมืองและวางรากฐานของโลกสมัยใหม่โดยชนชาติต่างๆหลากหลายเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในแถบนี้โดยกลุ่มชนต่างๆที่สร้างสรรค์อารยธรรมมีทั้งชาวซูเมเรียนชาวบาบิโลนชาวแอคคักชาวฮิตไตอัสซีเรียนและคาลเดียในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเกือบ 4,000 ปีไปพบกับคำตอบว่าอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสองสายแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสหรืออารยธรรมเมโสโปเตเมียนั้นส่งผลต่อชีวิตเราทุกวันนี้อย่างไรและเหตุใดอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโบราณแห่งนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นเสมือนจุดเริ่มต้นของโลกสมัยใหม่1. อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสองสายหนึ่งในอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดของโลกเกิดขึ้นในบริเวณที่ราบลุ่มระหว่างแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสคืออารยธรรมเมโสโปเตเมียซึ่งถือเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมแรกเริ่มของมนุษย์ซึ่งคำว่าเมโสโปเตเมียมาจากภาษากรีกที่แปลว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำอารยธรรมเมโสโปเตเมียเริ่มขึ้นเมื่อประมาณเกือบ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งนับได้ว่ามีอายุใกล้เคียงกับอารยธรรมอียิปต์โบราณโดยทั้งสองอารยธรรมนี้ถือเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่มีการพัฒนาการเขียนระบบการปกครองและโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนแม้จะมีการโต้เถียงในหมู่นักวิชาการว่าอารยธรรมใดเก่าแก่กว่ากันแต่ส่วนใหญ่เชื่อว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียอาจเก่าแก่กว่าเล็กน้อยแม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสมีต้นน้ำจากการละลายของน้ำแข็งในประเทศตุรกีปัจจุบันก่อนจะไหลมาบรรจบกันในประเทศอิรักและไหลลงสู่อ่าวเปอร์เซียจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเมโสโปเตเมียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนที่มีรูปคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวการทับถมของดินตะกอนตามชายฝั่งทำให้ดินแดนแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และตั้งถิ่นฐานนอกจากนั้นทางบกยังติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเอื้ออำนวยต่อการขนส่งและค้าขายทางทะเลกับอารยธรรมที่ห่างไกลทั้งหมดนี้ทำให้ดินแดนแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งเรืองและเกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมจนก่อให้เกิดภูมิปัญญาต่างๆมากมายที่กลายมาเป็นรากฐานของอารยธรรมมนุษย์ในยุคต่อมาจนถึงปัจจุบัน 2. เมืองแห่งแรกของอารยธรรมมนุษย์เมโสโปเตเมียเป็นพื้นที่แรกที่มนุษย์เริ่มสร้างเมืองและรัฐที่มีระบบการปกครองโดยกษัตริย์หลายพระองค์มีเมืองสำคัญเช่นอูรุกบาบิโลนโดยเมืองแห่งแรกที่เกิดจากอารยธรรมเมโสโปเตเมียและถือเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติคือเมืองอูรุกที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมโสโปเตเมียซึ่งอยู่ในเขตของประเทศอิรักตอนใต้ในปัจจุบันเมืองอูรุกได้ก่อตั้งขึ้นราว 4,000 ถึง 3,800 ปีก่อนคริสตกาลโดยชาวซูเมเรียนซึ่งเป็นคนกลุ่มแรกที่สร้างอารยธรรมเมโสโปเตเมียเมืองอูรุกเป็นหนึ่งในเมืองขนาดใหญ่แห่งแรกของโลกที่มีประชากรหนาแน่นนับหมื่นคนการอยู่อาศัยรวมกันเป็นจำนวนมากจำเป็นต้องมีการจัดการทรัพยากรการแบ่งงานกันทำและการสร้างกฎหมายเพื่อควบคุมสังคมซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นระบบการปกครองและการจัดระเบียบสังคมกลายเป็นรากฐานของการสร้างรัฐและอารยธรรมในเวลาต่อมาในช่วงปลายยุคเมโสโปเตเมียจักรวรรดิบาบิโลเนียใหม่ซึ่งเป็นยุคทองของบาบิโลเนียได้กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองและวัฒนธรรมที่สำคัญของโลกโบราณในสมัยพระเจ้าเนบูคัดเนสซาร์ที่ 2มีการสร้างพระราชวังขนาดใหญ่และสร้างสวนพฤกษชาติบนพระราชวังแห่งแรกที่เรียกว่าสวนลอยบาบิโลนซึ่งได้กลายมาเป็น1 ใน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคเก่า 3. ประมวลกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดกษัตริย์ฮัมมูราบีเป็นกษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งราชวงศ์อาโมไรต์แห่งบาบิโลเนียครองราชย์ระหว่างปี 1792 ถึง 1750 ก่อนคริสต์ศักราชในรัชสมัยของพระองค์บาบิโลเนียขยายอำนาจและกลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ในเมโสโปเตเมีย
โดยวิสัยทัศน์ของพระองค์จึงมีการสร้างระบบกฎหมายเพื่อควบคุมสังคมและสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชนเรียกว่ากฎหมายฮัมมูราบีซึ่งถูกจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรลงบนแผ่นหินประกอบด้วยกฎหมายทั้งหมด282มาตราโดยมีลักษณะเด่นคือใช้หลักตาต่อตาฟันต่อฟันหมายถึงการลงโทษตามสัดส่วนกับความผิดที่ก่อขึ้นแม้บทลงโทษตามกฎหมายฮัมมูราบีจะดูโหดเหี้ยมตามความคิดของคนสมัยใหม่แต่การทำกฎหมายให้เป็นลายลักษณ์อักษรและพยายามใช้บังคับอย่างเป็นระบบกับทุกคนรวมถึงหลักการถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนจนกว่าจะได้รับการพิสูจน์ว่าผิดนับเป็นวิวัฒนาการทางอารยธรรมที่สำคัญของมนุษย์กฎหมายฮัมมูราบีเป็นประมวลกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดถูกค้นพบในปี 1901 ที่เมืองซูซาประเทศอิหร่านปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศส 4. ระบบชนประทานแห่งแรกของโลกในอารยธรรมเมโสโปเตเมียชาวซูเมเรียนเป็นชนชาติกลุ่มแรกที่คิดค้นและพัฒนาระบบชนประทานรวมถึงการสร้างเขื่อนและคูคลองอย่างเป็นระบบเนื่องจากบริเวณดินแดนลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสมีสภาพอากาศแปรปรวนเกิดความแห้งแล้งแต่มีน้ำท่วมประจำฤดูพวกเขาจึงขุดคลองส่งน้ำจากแม่น้ำไปยังพื้นที่เกษตรกรรมที่แห้งแล้งสร้างเขื่อนหรือฝายกั้นน้ำชั่วคราวและระบบระบายน้ำเพื่อควบคุมให้เหมาะกับการเกษตรรวมถึงป้องกันดินเค็มจากการสะสมของเกลือซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในเมโสโปเตเมียชาวซูเมเรียนจึงเป็นผู้วางรากฐานระบบชนประทานแบบมีโครงสร้างในเมโสโปเตเมียซึ่งกลายเป็นแบบอย่างให้อารยธรรมต่อมาในภูมิภาคและทั่วโลก 5. ต้นกำเนิดการเขียนอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่โลกได้รับจากอารยธรรมเมโสโปเตเมียโดยชาวซูเมเรียนคือการประดิษฐ์ตัวอักษรซึ่งในอดีตสัญลักษณ์ส่วนใหญ่เป็นรูปภาพก่อนจะพัฒนามาเป็นตัวอักษรที่มีลักษณะคล้ายกับลิ่มและเส้นเล็กๆเรียกว่าคูนิฟอร์มสร้างขึ้นโดยใช้ก้านอ้อหรือเหล็กค่อยๆกดลงบนแผ่นดินเหนียวเปียกเกิดเป็นตัวอักษรเรียงตามแนวตั้งที่เป็นสัญลักษณ์แทนคำหรือพยางค์ทีละตัวคล้ายกับระบบการเขียนคล้ายชวเลขหรือภาษาโทรเลขก่อนนำแผ่นดินเหนียวไปตากแดดให้แห้งในเวลาต่อมาอักษรริมคูนิฟอร์มได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นต้นกำเนิดของตัวอักษรกรีกและลาตินนักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบจารึกอักษรริมคูนิฟอร์มในอารยธรรมเมโสโปเตเมียที่มีอายุกว่า 3,800 ปีซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการร้องเรียนพ่อค้าที่ขายทองแดงคุณภาพผิดเกรดไม่ตรงกับที่ระบุไว้อาจกล่าวได้ว่านี่คือการเขียนคำร้องเรียนเพื่อเรียกร้องสิทธิผู้บริโภคครั้งแรกของโลกจารึกนี้ได้รับการยอมรับจาก Guinness World Record ว่าเป็นคำร้องเรียนจากลูกค้าที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดในโลก 6. ด้านคณิตศาสตร์นักคณิตศาสตร์ชาวออสเตรเลียได้ค้นพบจารึกโบราณทรงกลมอายุ 3,700 ปีทำจากดินเหนียวและเขียนด้วยตัวอักษรคูนิฟอร์มที่เชื่อว่าเป็นบันทึกของช่างรังวัดที่ดินโดยจารึกมีทรงกลมแบนบ่งชี้ว่าเป็นสิ่งของที่ต้องถือไว้ในมือเป็นส่วนใหญ่จารึกแสดงถึงการคำนวณเพื่อหาขอบเขตที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างแม่นยำหลังจากถอดรหัสพบว่าเป็นการคำนวณโดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างด้านทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไว้อย่างชัดเจนจากหลักฐานนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าชาวบาบิโลนเป็นผู้คิดค้นและใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสและวิชาตรีโกณมิติขั้นสูงที่แพร่หลายในอารยธรรมแถบเมโสโปเตเมียซึ่งมีมาก่อนทฤษฎีบทพีทาโกรัสของชาวกรีกถึง 1,500 ปี นอกจากนี้ชาวบาบิโลนยังรู้จักใช้ระบบเลขฐาน 10และแบ่งหน่วยเวลาเป็นมาตรา 60โดยแบ่ง1วันเป็น24ชั่วโมงทุกชั่วโมงมี60นาทีทุกนาทีมี60วินาทีดังที่เราใช้กันในปัจจุบันรวมถึงการแบ่งวงกลมเป็นองศาและฟิลิปดาทั้งยังมีการค้นพบตารางคำนวณตัวเลขยกกำลัง2ที่ลุ่มแม่น้ำยูเฟรติสในปี 1854ซึ่งแสดงให้เห็นว่านอกจากการบวกลบคูณหารแล้วชาวบาบิโลนยังรู้จักเลขยกกำลัง2อีกด้วย 7. ด้านดาราศาสตร์ชาวเมโสโปเตเมียใช้การสังเกตท้องฟ้าเป็นพื้นฐานในการทำปฏิทินพยากรณ์อากาศและทำนายเหตุการณ์สำคัญทางดาราศาสตร์ชาวบาบิโลนยังเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดเรื่องจักรราศีโดยแบ่งจักรราศีออกเป็น18กลุ่มดาวแต่รูปร่างของกลุ่มดาวในอดีตต่างจากปัจจุบันเช่นพวกเขาเห็นกลุ่มดาวราศีกรกฎไม่ใช่ปูแต่เป็นกุ้งแดงหรือเครฟิชหรือราศีเมฆไม่ใช่แกะภูเขาแต่เป็นรูปชาวไร่ชาวนากลุ่มดาวต่างๆก็แตกต่างจากปัจจุบันเช่นกลุ่มดาวสามเหลี่ยมของยุคเมโสโปเตเมีย
คือกลุ่มดาวคันไถในปัจจุบันต่อมาจักรราศีได้ถูกปรับปรุงจนเป็นที่แพร่หลายในวัฒนธรรมกรีกก่อนที่ชาวกรีกจะปรับเปลี่ยนกลุ่มดาวจักรราศีและรูปร่างของกลุ่มดาวเหลือเพียง12กลุ่มและต่อมาได้กลายมาเป็นต้นแบบของจักรราศีในปัจจุบันอารยธรรมเมโสโปเตเมียซึ่งเจริญรุ่งเรืองริมฝั่งแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสไม่เพียงเป็นอดีตอันรุ่งเรืองที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นหนึ่งในมรดกทางอารยธรรมที่ทรงอิทธิพลและได้วางรากฐานสำคัญให้กับการพัฒนาของมนุษยชาติที่ยังคงสะท้อนให้เห็นในโลกยุคปัจจุบัน